ารีดยี่ห้อทีฟาวนะครับผมอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับผมมีไฟกระพริบหน้าเตานะครับผมเดี๋ยวตัวเครื่องนะครับผมขึ้นรูปน้ำหมดนะครับผมเราจะทำการเทสเครื่องดูก่อนนะครับถอดแท้งออกมาจากตัวเครื่องนะครับผมทำการเติมน้ำนะครับผมพอประมาณนะครับใช้สำหรับรองเครื่องนะครับผมใส่กลับที่เดิมนะครับผมทำการเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับผมเราจะลองปรับดูก่อนนะครับผมว่าโหมดต่างๆใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมเครื่องสามารถปรับได้นะครับผมตามโหมดนะครับมีไอ้น้ำออกปกตินะครับผมวาล์วน้ำทำงานปกติครับให้ทำการบิดสายดูนะครับผมว่าสายขาดในหรือเปล่านะครับผมบิดงอดูนะครับตอนนี้มีไฟกระพริบนะครับผมตัวหน้าเตานะครับผมและด้านล่างนะครับผมขึ้นเตือนรูปน้ำหมดนะครับผมตอนนี้สายน่าจะขาดในนะครับผมเราจะทำการแกะเครื่องนะครับผมเพื่อวัดในส่วนของตัวสายนะครับผมสายท่อน้ำนะครับผมว่าเส้นไหนขาดนะครับผมแกะน็อตใต้เครื่องนะครับผมตามภาพนะครับผมเอาโครงร่างออกนะครับผมจากนั้นเราทำการแกะในส่วนของตัวโครงหน้าเตานะครับผมใช้อุปกรณ์แบนๆนะครับผมในการแกะนะครับตัวนี้เป็นคลิปล็อกนะครับผมโครงด้านบนนะครับไม่มีน็อตนะครับผมเราจะนำตัวครอบบอร์ดนะครับผมโครงบนออกก่อนนะครับผมจากนั้นเราจะใช้ไขควงแบนนะครับผมแกะในส่วนของตัวบอร์ดออกจากวงจรนะครับผมแย่เข้าไปข้างในนะครับผมเป็นตัวล็อกนะครับผมจากนั้นถอดน็อตนะครับผมหน้าเตา1ตัวนะครับผมด้านล่างนะครับผม2ตัวนะครับนำโครงมือจับออกนะครับผมตามภาพนะครับตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับผมจะเช็คในส่วนของตัวสายไฟนะครับผมว่าเส้นไหนขาดนะครับเราจะแกะสายออกจากบอร์ดก่อนนะครับผมสายแพรนะครับผมที่เป็นหน้าเตานะครับแกะสายกาวครับผมแกะคลิปล็อกออกจากตัวข้อต่อวาล์วครับสายท่อน้ำปั๊มเด็กครับถอดออกครับผมทำการวัดสายนะครับผมสายสีน้ำตาลนะครับผมลองหักงอสายดูนะครับผมตัวนี้ไม่ขาดนะครับผมตัวนี้สายสีเทานะครับผมลองขยับดูครับผมหักงอดูครับตัวนี้ไม่ขาดนะครับสายสีขาวนะครับผมลองหักสายดูนะครับผมตัวเข็มมิเตอร์นะครับผมสายขาดเนี่ยนะครับผมขึ้นลงนะครับเวลาหักครับสายสีขาวขาดนะครับผม1 เส้นเนี่ยนะครับผมเช็คในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินนะครับผมทำการหักสายดูนะครับผมไม่ขาดนะครับผมเช็คในส่วนของตัวสายสีดำนะครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับทำการหักสายดูนะครับผมตัวนี้ไม่ขาดนะครับผมเข็มมิเตอร์ไม่ลงนะครับ
แกะน็อตนะครับผม4 ตัวนะครับผมแกะในส่วนของตัวล็อกสายออกนะครับผมไขควงนะครับผมงัดนะครับ2 ด้านนะครับผมไขควงแบนนะครับแล้วดึงตัวล็อกออกนะครับผมค่อยๆนำสายออกนะครับผมเจอสายด้านในนะครับผมสายคัตเตอร์นะครับกรีดนะครับผมในส่วนของตัวสายผ้านะครับผมได้กรีดท่อยางนะครับผมทิ้งหุ้มสายไฟออกนะครับผมทำการดึงลอกนะครับผมตัวหุ้มออกนะครับผมและทำการดูในส่วนของตัวสายสีขาวนะครับผมที่เราวัดได้มันขาดนะครับผมตรงที่วงนะครับน่าจะขาดนะครับผมสายมีดปอกดูนะครับผมขาดนะครับผมสายไฟขาดนะครับทำการดึงดูนะครับผมขาดนะครับทำการดึงดูอีกรอบหนึ่งนะครับสายกาวนะครับผมไม่ขาดนะครับผมสายสีดำนะครับดึงดูนะครับไม่ขาดครับผมสีเทาก็ไม่ขาดนะครับสีน้ำตาลก็ไม่ขาดครับผมเราจะแกะในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับออกจากวงจรนะครับผมน็อตด้านหน้า1 ตัวนะครับผมจะอธิบายการทำงานของเตารีดนะครับผมระบบไฟแบบคร่าวๆนะครับผมไฟ220 โวลต์ AC นะครับจากสาย AC นะครับผมจะวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวบอร์ด power supply นะครับเอาตัวบอร์ดนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับผมจะวิ่งมาในส่วนของตัวสายสีดำนะครับเข้าในส่วนของตัว electro valve นะครับผมรอการทำงานนะครับผมอีกส่วนหนึ่งครับสายสีดำนะครับจะวิ่งเข้าในส่วนของตัวโทโมสตัตนะครับผ่านโทโมสตัตนะครับผมจะเข้าในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับผม1 เส้นนะครับผมรอการทำงานนะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะวิ่งสายสีดำนะครับจะวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับผมรอการทำงานนะครับผมเมื่อมีการเปิดเครื่องนะครับผมสั่งงานเปิดเครื่องที่ตัวเครื่องนะครับผมไฟ220 โวลต์นะครับผมจะต่อผ่านตัว DD นะครับผมสายสีขาวนะครับผมผ่านตัวเทอร์มินอลฟิลนะครับผมมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับครบวงจรนะครับฮีเตอร์ต้องร้อนนะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะจ่ายผ่านในส่วนของตัวดีเลย์นะครับ1 ตัวนะครับตัวสีดำนะครับผมเข้ามาเลี้ยงที่ในส่วนของตัวหน้าเตานะครับผมเป็นไฟ220 โวลต์นะครับผมเป็นสายสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็สายสีฟ้านะครับผมผ่านมาในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับผมแล้วเข้ามาเลี้ยงที่ตัวหน้าเตานะครับผมเป็นสายสีน้ำตาลนะครับผมเข้ามาในส่วนของตัวหน้าเตานะครับได้ผ่านโทโมฟิล1 ตัวนะครับโทโมฟิลนะครับผมจากโทโมฟิลนะครับผมจะเข้ามาในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์หน้าเตานะครับที่ตัวนี้ที่เสียบอยู่กับตัวฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์คือตัวนี้นะครับผมเข้ามาในส่วนของขาตัวนี้นะครับเส้น 1นะครับอีกเส้น 1เป็นสายสีฟ้านะครับผมมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับผมสายสีฟ้านะครับสายสีนี้ครับผมสีฟ้าเข้ามาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์ขาฮีเตอร์นะครับผมฮีเตอร์ฝั่งนี้นะครับตัว 1นะครับผมจากฮีเตอร์ข้างนะครับก็จะต่อเข้ามาในส่วนของตัววงจรนะครับผมบอร์ดข้างบนนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็จะต่อเข้ากับตัว NTC นะครับเทอร์มิเตอร์นะครับผมเทอร์มิเตอร์นะครับที่หน้าเตานะครับตรวจจับอุณหภูมินะครับผมตัวนี้ครบวงจรนะครับไฟในส่วนของตัวหน้าเตานะครับก็จะติดนะครับผมระบบไฟคร่าวๆนะครับผมเมื่ออุณหภูมิที่หม้อต้มตัวนี้นะครับผมสูงขึ้น
นะครับผมตัว NTC นะครับผมตัวข้างหม้อต้มนี้นะครับผมค่าความต้านทานก็จะต่ำนะครับผมบอร์ดรับรู้แล้วว่าหม้อต้มมันร้อนนะครับผมค่าความต้านทานต่ำเลยนะครับผมก็จะสั่งจ่ายไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำครับผมเพื่อทำการสูบน้ำนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับผมมาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับผมปั๊มน้ำก็จะทำการสูบน้ำนะครับสูบน้ำจากตัวแทงน้ำนะครับผมตัวนี้คือปั๊มน้ำครับสูบน้ำจากตัวแทงน้ำนะครับผมไหลเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมเพื่อต้มน้ำให้เกิดแรงดันน้ำสูงนะครับผมเป็นไอน้ำนะครับตัวหม้อต้มตัวนี้นะครับผมเมื่อไฟสถานะการสายงานนะครับผมที่ตัวบอร์ดนะครับผมด้านหน้าหยุดกระพริบนะครับผมและตัวเครื่องหยุดกระพริบนะครับผมเมื่อเรากดจ่ายน้ำนะครับตรงปุ่มจ่ายน้ำนี้นะครับผมก็จะมีคำสั่งจากตัวบอร์ดนะครับผมมาสั่งให้ตัวบอร์ด power นะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับทำการต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวโซโลนอยด์วาล์วนะครับตัวคอยล์วาล์วนะครับผมก็คือในส่วนของตัวสายซีรัมนะครับมีใส่220 โวลต์มาเลี้ยงนะครับผมตัววาล์วน้ำข้างในครับที่เป็นโซโลนอยด์นะครับผมก็จะทำการเปิดนะครับผมเปิดแล้วน้ำแรงดันที่ตัวหม้อต้มนะครับผมซึ่งหม้อต้มทำการต้มน้ำเดือดและมีแรงดันสูงแล้วนะครับผมในส่วนนี้สามารถไหลผ่านในส่วนของตัววาล์วน้ำได้นะครับผมตามนี้นะครับแรงดันไหลผ่านในส่วนของวาล์วน้ำตามสายท่อน้ำนะครับผมตามมาที่หน้าเตานะครับผมหน้าเตานะครับทำมาในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วออกมาในส่วนตรงนี้เข้ามาเจอกับความร้อนที่หน้าเตาที่ถูกนี้นะครับผมคือความร้อนที่หน้าเตาแล้วก็ทำการกระจายไอ้น้ำนะครับผมทำให้ไอ้น้ำออกที่หน้าเตานะครับระบบทำไอ้น้ำสูงนะครับมันจะเกิดจากตัวหม้อต้มที่ต้มน้ำให้เป็นแรงดันนะครับผมไอ้น้ำถึงจะออกแรงนะครับระบบทำงานคร่าวๆมีแค่นี้นะครับสายสีขาวนะครับผมที่มันขาดนะครับผมตัวนี้ผมจะไม่ตัดนะครับผมจะเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับผมปกติถ้าใครมีเวลาบ้างก็สามารถตัดต่อได้นะครับผมแต่เวลาตัดนะครับผมให้ตัดถึงตรงนี้เลยนะครับผมแล้วเอาส่วนนี้ไปต่อใหม่นะครับถ้าตัดต่อเฉพาะเส้นนี้หรือในส่วนของชุดนี้นะครับผมไม่นานครับไม่เกิน3 เดือนครับลูกค้าใช้งานก็จะขาดอีกครับผมเพราะว่าสายในช่วงนี้มันไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมสายช่วงนี้ไม่ค่อยดีแล้วครับผมต้องขยับเข้าไปขยับเข้ามาในส่วนของอย่างนี้ครับจะอยู่ได้นานอยู่ครับผมถ้าอย่างนี้อยู่ไม่นานครับผมจะขาดอีกนะครับผมถ้าขาดสายสีขาวและสีน้ำตาลโอเคครับผมพอรับได้ครับแต่ถ้าขาดสายสีน้ำเงินเมื่อไหร่นะครับผมบอร์ดเสียนะครับบอร์ดควบคุมเสียนะครับผมที่บอร์ดไหม้นะครับบอร์ดพาวเวอร์นะครับผม CPU พังนะครับผมก็จะได้เปลี่ยนคู่เลยนะครับในส่วนของตัวสายท่อน้ำแล้วก็ตัวบอร์ดนะครับถ้าสายสีนี้ขาดนะครับดูดีๆนะครับผมเวลาซ่อมนะครับผมถ้าสายสีนี้ขาดรบกวนดูที่ตัวบอร์ดด้วยนะครับผมว่าขาดมีรอยไหม้หรือเปล่านะครับถ้ามีรอยไหม้ให้เปลี่ยนคู่เลยนะครับผมบอร์ดแล้วก็สายนะครับผมถ้างั้นงานไม่จบนะครับงานเข้านะครับผมนี่คือสายท่อน้ำตัวใหม่นะครับผมที่สั่งซื้อมาจากบริษัทนะครับผมจะทำการแกะนะครับผมเพื่อเปลี่ยนนะครับผมสภาพใหม่แล้วนะครับได้ใส่ในส่วนของตัวหน้าเตานะครับผมสายครอบนะครับผมอันน็อตด้านหน้า1 ตัวนะครับด้านหลังอีก2 ตัวนะครับผมซ้ายขวานะครับอันน็อตให้เรียบร้อยครับผมใส่ตัวโครงมือจับนะครับผมอันน็อตอีก1 ตัวครับผมใส่บอร์ดเข้าไปในวงจรนะครับผมใส่ตัวครอบด้านบนครับผมกันน็อตด้านล่างนะครับ2 ตัวนะครับผมสายขวานะครับผมเมื่อประกอบเสร็จนะครับจะวางไว้ก่อนนะครับผมจะเปลี่ยนในส่วนของตัวสายฝั่งหม้อต้มนะครับผมนำสายท่อน้ำเข้าไปนะครับผมใส่ตัวคลิปล็อกนะครับผมสายปั๊มตัวเล็กนะครับ
ให้เรียบร้อยนะครับผมใส่สายกาวครับผมใส่สายแพรเข้าบอร์ดครับผมจัดสายให้เรียบร้อยครับผมทำการประกอบนะครับผมโครงร่างนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่อประกอบเสร็จนะครับผมทำการเทสอีกรอบหนึ่งนะครับผมใส่แทงน้ำนะครับผมเสียบปลั๊กนะครับผมเปิดเครื่องนะครับผมรอไฟหยุดกระพริบก่อนนะครับทำการกดเทสนะครับผมได้ยินเสียงวาล์วทำงานปกตินะครับผมไอ้น้ำออกปกตินะครับผมสรุปอาการเสียของเตารีดทีฟาวนะครับผมอาการไอน้ำไม่ออกนะครับเมื่อใช้งานสักพักหนึ่งนะครับผมมีไฟกระพริบนะครับผมที่ตัวล่ามจับนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปอาการน้ำหมดนะครับผมที่ตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้สายท่อน้ำขาดนะครับผมสายสีขาวขาดนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ